เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาชวนทำเค้กนูเทลล่าค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาตีเนยก่อนค่ะต่อไปค่ะก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะต่อไปก็จะใส่นูเทลล่าลงไปนะคะใส่ไข่1 ฟองค่ะแล้วก็ตีให้เขาเข้ากันค่ะต่อไปค่ะก็จะใส่แป้งลงไปค่ะเวลาตีแป้งนะคะเราจะตีเบอร์ 1ก่อนค่ะค่อยๆทยอยใส่นมค่ะเสร็จแล้วจะตีเบอร์ 1นะคะตัดอากาศค่ะเดี๋ยวตัวพิมพ์นะคะเบลก็จะใช้พิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์ค่ะ2 ก้อนนะคะเราก็ทาเนยขาวข้างในค่ะแล้วเราก็กุด้วยกระดาษไขนะคะตัวแบตเตอร์จะอยู่ประมาณ200นะคะเดี๋ยวจะใช้ไม้จิ้มฟันไล่ฟองอากาศนิดนึงค่ะก่อนเข้าอบก็กระแทกพิมพ์นิดนึงนะคะเพื่อเป็นการไล่ฟองอากาศค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปอบกันค่ะเดี๋ยวเราจะพักให้เค้กเขาเย็นตัวก่อนนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปแต่งหน้ากันค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะมาตีวิปครีมกันค่ะเดี๋ยวตัวนี้ค่ะเมย์จะใส่ไอซิ่งไปนะคะแต่ถ้าใครใช้วิปครีมที่มีความหวานอยู่แล้วค่ะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เ
ตัวนี้ค่ะตัววิปครีมนะคะเบลก็จะตีไม่ต้องยอดแข็งมากนะคะเดี๋ยวต่อไปค่ะเบลจะผสมนูเทลล่าลงไปนะคะเดี๋ยวตัวนี้นะคะเบลก็จะใช้กล่องกระดาษค่ะขนาดประมาณ 13x13 นะคะแล้วก็จะรองด้วยแผ่นรองขนมค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาเค้กวางลงไปได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาวิปครีมค่ะมาใส่ถุงบีบครีมนะคะแล้วเราก็บีบลงหน้าได้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใช้เกลียงนะคะเกลี่ยให้เรียบค่ะหรือจะใช้ไพ่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวตัวเค้กนะคะก็จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ